วันนี้ป้าจะมาต่อขอบหมวกกันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาทำขอบหมวกต่อขอบหมวกกันครั้งที่แล้วป้าสานหมวกไปแต่วันนี้ป้าอยากจะมาต่อขอบหมวกให้มันกว้างขึ้นอย่างนี้กันแดดจะได้ร่มมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอันไม่ได้ต่อเนี่ยขอบมันจะสั้นขอบมันจะเล็กกันแดดได้น้อยค่ะแต่นี่ป้าต่อแล้วร่มสบายดีจ้ะปิดฟ้านกันแดดได้เยอะขึ้นเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะจ๊ะต่อขอบหมวกอุปกรณ์ของเราเนี่ยของที่เราจะต้องใช้ก็มีใบมะพร้าวเนี่ยแหละที่เหมือนกับเราจะสานหมวกเนี่ยแหละเหมือนกับเราจะสานหมวกจะใช้เยอะกว่าเพราะว่ามันจะมาทำขอบรอบขอบอันนี้มันจะต้องใช้ก้านมะพร้าวยาวกว่าหมวกเราใบแค่ไหนเราก็จะใช้ก้านมะพร้าวรอบนี้ให้เท่าขอบหมวกเราอันอุปกรณ์ของเราก็มีกรรไกรมีเข็มเนี่ยนะจ๊ะเราจะโค้งขอบหมวกของเราเนี่ยอันนี้ป้าเหลาไว้แล้วเหมือนกับสานหมวกเหลาไว้เหมือนกับสานหมวกเราจะเอามาโค้งเหมือนกับเราสานหมวกเลยค่ะแต่ว่ามันจะกว้างกว่าหน่อยเหมือนกับเราสานหมวกอันนี้มันก็จะกว้างกว่าเราก็จะเอามามัดติดกันนี้มัดติดกันแล้วเราก็จะใช้มีดบากเหมือนกับเราต่อขอบหมวกเลยเหมือนกับเราสานหมวกนี่แหละเราต่อขอบแต่จะได้ปิดกว้างขึ้นเยอะเลยร่มดีค่ะตอนที่เขายังสดอยู่ก็เหมือนจะดูว่าหนักหน่อยแต่พอแห้งแล้วก็เบาสบายใส่สบายก็มัดตรงนี้ให้แน่นเราไม่เอาลงเราไว้ข้างบนนี้ก่อนก็ได้
เรื่อยๆจนกว่าจะรอบเนี้ยเนี่ยปลาประสานมารอบเรื่อยๆจนมาถึงรอยเต่ากันเนี่ยรอยที่จะประสานกันรอยประสานกันตรงนี้เราก็จะสานเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะสอดเข้าไปในใต้อันนี้ในใต้อันนี้สอดเข้าไปใต้สานเหมือนปกติเลยแต่ว่ามันจะมาสอดใต้อันที่เราหน่อยประสานถ้าใบมะพร้าวค้างคืนสักหน่อยก็จะดีนะถ้ามันตัดมาใหม่ๆเลยมันสดเกินมันก็ก้านมะพร้าวก็จะหักง่ายเป็นลายขัดขัดง่ายๆขัดอันเดียวอันเดียวก็เข้าช่องอันสุดท้ายแล้วก็เข้าช่องแล้วก็ลงข้ามอันสุดท้ายก็จะนี่หน่อยยากหน่อยช่องเล็กลงรอบอย่างนี้หมวกของเรากว้างมากเลยเราได้ครบรอบอย่างนี้เราก็จะมาเย่อให้เขาแน่นเย่เขาแน่นเราอยากให้ได้กว้างมากกว่านี้แล้วก็สานให้ได้หลายเส้นหน่อยอันนั้นเมื่อกี้เรา3เส้น3เส้น4เส้นเราก็เพิ่มเป็น5เส้นได้ก็จะกว้างกว่านี้อีก
แต่ว่ามันก็จะหนักเพิ่มขึ้นหน่อยเยอะเยอะจนฝาดจ้ะแน่นพอเราก็ปลาเยอะให้จบทดลองดึงให้แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นอย่างนี้ฟางเดี๋ยวป้าก็จะพับลงไปเน็บป้าจะพับลงไปเน็บป้าจะพับอันนี้ลงไปเน็บพับลงไปข้างล่างลงไปอันไข่อันไข่แล้วก็มันจะเยอะมันเหน็บข้างล่างเดี๋ยวป้าจะเหน็บให้รอบพับลงมาแล้วก็มาเหน็บกระเคาะตรงอันไก่ก็เหน็บอันนั้นไปจะเหน็บให้เนาะเนี่ยป้าสารเสร็จป้าสารเสร็จขอบนอกเนี่ยพับเสร็จเหน็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเย็บติดกับตัวหมวกเย็บติดกับตัวหมวกนี้ซึ่งเป็นปีกกว้างถ้าเรามีหมวกเก่าที่เราสานไว้เก่าแล้วเรามีหมวกใบเก่าที่เราสานไว้เก่าเราก็จะมาวางครอบเลยอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็จะเย็บขอบติดเย็บขอบติดกับที่เราเสริมออกมาแต่วันนี้ป้ามีหมวกที่มันใกล้ๆกันเก่าใกล้ๆกันใหม่ใกล้ๆกันถ้าป้าก็จะเอาใบใหม่นี้มาเย็บเอาเย็บติดอย่างนี้เอาวางครับติดอย่างนี้เสริมให้ปีกเขากว้างเพราะแดดร้อนเราก็จะไม่โดนแดดส่องหน้าเดี๋ยวป้าจะเอาเข็มเย็บเลยแทงจากด้านล่างขึ้นมาแทงจากขอบด้านล่างเนี่ยขึ้นให้มาถูกขอบหมวกอันใหม่อย่างนี้แล้วก็แทงกลับลงไปแทงกลับลงไปทีแค่ครั้งเดียวก็พอแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ตัดกลับแล้วก็แทงอีกก็เย็บให้เขาติดกันแต่ว่าอันนี้ป้าจะผูกอย่างเดียวก่อนป้าจะเอาครั้งเดียวก่อนเดี๋ยวไปผูกข้างใน
ป้าจะขูดให้รอบก่อนก็จะหงายขึ้นมาปลุกลองใส่จะได้ปีกจะได้ปีกฟ้างๆอย่างนี้เลยแล้วพอตอนนี้ยังสดอยู่จะรู้สึกว่าหนักๆแต่ว่าถ้าเอาแห้งดีแล้วเขาก็จะเบาปกติเลยจะเบามากเลยใส่สบายเลยนะพอถ้าแห้งแล้วจะเบาจ้ะคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเสริมขอบหมวกสวยไหมคะเสร็จแล้วจ้า